ตอนเป็นสางนมคือไฟแรงครับจะทำให้เสร็จควักเงินอย่างของครับซื้ออะไรเอามาเฮ็ดเอาไปจอดคือเร็วสุดท้ายนะครับลูกค้ามาโอ้ยท่านนี่มีเงินดอกอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยสำหรับงานอูคือลูกค้าเส้นหลอกบ่จ่ายปัญหาขาดซิกเลย พาไปดูรถคันแรกของผมครับตัวแรงครับโคโรนาใช้กลับบ้านด้วยคันนี้นะครับมันยังติดได้อยู่นะครับคันนี้ติดได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ติดเครื่องนานแล้วตอนแรกว่าจะทำสีก็เลยแบบชอบสีสนิมครับเครื่องยังโอเคอยู่นะครับอันนี้ยังซ่อมได้อยู่นะได้ครับได้แล้วเป็นขับหลังด้วยครับไม่ใช่ขับหน้าที่ชอบก็คือขับหลังนี่แหละเหมือนฟาสเลยตอนแรกว่าจะทำสีไว้ให้ลูกชายยังทำได้ครับยังปั้นได้ครับนี่คือเป็นโซนอูครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายอูครับตั้งแต่อยู่คลองหลวงถ้าลูกค้าเก่าเพิ่นสิฮู้จักดีว่าทางเดียวบนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรล่องไปตามฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวันฝันเจ้าฝันโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลังสวัสดีครับเอาเดี๋ยวพ่อตาพ่อตากันเลยยินดีนะเข้าใจออกเสียงมั้ยชีวิตเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนไปก็คือเขามาขอถ่ายรูปนี่แหละเพลงมันซอยเขาได้เนี่ยเขาร้องในตอนที่เขาทำงานนะครับมันซอยเขาได้หลายเลยครับชีวิตประจำวันกับว่าแม่นว่าแต่สิซ่อมรถโซเป็นโซตายเนาะนี่รีแลกซ์บ้างร้องเพลงนู่นนี่นั่นบ้างก็คือไม่มีก็คงต้องมีสักวันบางฝันเป็นจริงของคนสุขอยากเป็นสางเพราะว่าพอเพิ่นผ้าเห็ดมาแต่ก่อนครับคือพอนี่แหละเป็นคู่คนแรกที่จุดประกายอยากให้เป็นช่างตอนแรกนี่เวลาเขาเจ้ามาสมนะครับเพิ่นก็จิมักจิถามหาแต่พอสุอยู่บ่สิมาล้างข้าวบูรถผมก็คิดในใจว่าเป็นหยังก็ถามหาตั้งแต่อีพอแต่ยังก็บ่ถามหาผมนี่ผมอยู่นี่ผมก็สอมได้เด็กน้อยนะครับยังบ่ได้รู้ว่าเขาคิดแบบนี้มันบ่ค่อยถึกปานใดนะพอหลังจากที่เฮาเริ่มเฮ็ดอีหยังเป็นแล้วมีคนมาถามหามีคนมาถามว่าสร้างเดียวอยู่บ่เนี่ยสร้างเดียวเฮ็ดมันก็ใช้ได้ปกติเด้ติดง่ายแล้วสร้างเดียวจังซี่แม่ครับเนี่ยก็เลยว่าอ๋อเฮาก็เป็นสร้างได้อยู่ตัวนี่แหมอีหยังประมาณนี้นะงานเครื่องงานช่วงล่างเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนยางเช็คแอร์เติมน้ำยาแอร์เกียร์ระบบไฮดรอลิกระบบปั๊มก็ได้ซ่อมได้หมดครับเรียนจบปวสกลับมาเฮ็ดซอยพอก่อนหลังจากที่อยู่กับพอพักนึงแล้วตัดสินใจเข้าในกรุงเทพครับตอนอยู่กรุงเทพครับแทบจะไม่ได้พักเลยครับลุยงานแบบบ่รู้เช้าสวยค่ำครับตีหนึ่งตีสองตีสามเฮ็ดงานแล้วบ่มีวันหยุดครับจันทร์ถึงอาทิตย์ต้องเฮ็ดถึงขนาดนั้นเพราะว่าเพื่อความอยู่รอดครับไปเป็นลูกน้องเพิ่นก่อนพอไปเป็นลูกน้องแล้วก็คิดว่ายังบ่ทันได้ดีพอก็ออกจากอีกอู่นึงไปอยู่อีกอู่นึงครับเพื่อที่จะหาความรู้เพิ่มเติมครับตอนที่ไปก็เรียนภาคสมทบไปนำอยู่กรุงเทพโดนปานใดน่าจะประมาณ7 ปีนี่แหละแล้วผมก็เฮ็ดอู่อยู่กรุงเทพรายได้มันก็จะดีกว่าคือมันมีช่วงที่ผมบ่ได้บายกีตาร์เลยครับช่วงที่ยุ่งเทพครับก็คือเฮ็ดงานแบบบางที่ก็เกือบสอดแจ้งครับแต่งานมีลูกก็ชีวิตก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนเพราะว่าอยากสร้างครอบครัวครับคิดว่าอยู่บ้านเฮาน่าจะอบอุ่นกว่าก็เฮ็ดอู่ยุ่งเทพอีก3 ปีก็ตัดสินใจกลับบ้านครับการมาเปิดอู่อยู่บ้านเฮาครับมันก็ดีมันก็มีความสุขดีมีความสบายอยากไปไสก็ได้ไปอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยสำหรับงานอู่คือลูกค้าเส้นหลอกบ่จ่ายทุกอู่ต้องเจอครับแม่นครับปัญหาขาดซิกเลยตอนเป็นสางนมคือไฟแรงครับจะทำให้เสร็จควักเงินอย่างของครับซื้ออะไรเอามาเฮ็ดเอาไปจอดเอามาเฮ็ดเราไปจอดคือเร็วสุดท้ายนะครับลูกค้ามาโอ้ยท่านนี่มีเงินดอกมีซ้ำนี่แหละเขาเนื้อเฮาครับเส้นผมโดนบ่หน่อยครับคิดฮอดบ้านเด้คิดฮอดอีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่คำแลงมาสิอยู่
จังใดลมหนาวมาห่มผ้าพิงไฟอีกบ่โดนปานใดสิสร้างฝันวันที่คอยรอโอ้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 ลาเป็นห่วงหลาย ยายจะชอบแบบซื้อไมค์ซื้อหูฟังมาเสียบใส่โทรศัพท์ก็เอามาให้คนในบ้านฟังด้วยมันเป็นยังไงมวนว่าเพลงใหญ่ลองมวนว่าต้องปรับมองใดอีกว่าเนี่ยหลังเลิกงานก็จะผ่อนคลายกันค่ะก็เล่นแบบร้องเพลงก็พูดคุยกันว่าก็อยากมีเวทีขึ้นถ้างั้นเราลองหาเวทีไปดูไหมพอดี The Voice ก็ประกาศรับสมัครในส่งให้เขาดูค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ส่งวิดีโอให้แกก็ไม่ส่งมาจนเกือบถึงวันสุดท้ายของการออดิชั่นนะคะ กันน้องเมียผมไม่อยู่น้ำกะคือสิบ่ได้ไปเจอแบบนั้นครับเอาเป็นว่าเขาบังคับมันแหละผมว่าโอ้ยบ่ได้ดอกเศร้าเศร้าเศร้าผมว่าเศร้าซะเศร้าคิดคือคนเป็นแสนเป็นล้านมันจะเป็นหนึ่งในหันได้จังไดจังซี่แหมพอได้แชมป์มามันก็เป็นอัตโนมัตินะครับก็ต้องเดินไปก่อนครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนไปถึงตอนไหนแล้วทำอะไรบ้างผมก็ยังไม่รู้เลยยังมึนๆงงๆอยู่ครับเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงขนาดนี้ครับ หลังจากแข่งเสร็จกลับมาถึงบ้านวันแรกรู้สึกไง โอ้ยรู้สึกแบบคือรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับบ้าน เพราะว่าเราผูกพันกับบ้านครับเราคิดถึงบ้านเราอยากกลับบ้าน คิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกคำว่าครอบครัวนี่ผมมองว่าเป็นความอบอุ่นพอมีลูกปุ๊บการเจ็บไข้ได้ป่วยบ่ว่าสิเป็นค่าใช้จ่ายคนมีลูกสิรู้ดีครับว่ามีหยังเนี่ยคือมันเป็นการเปลี่ยนเฮาโดยสิ้นเชิงครับเวลาเขาเจ็บป่วยครับใจเฮานี่แทบสิอยากเฮ็ดงานบ่ได้เลยครับคิดแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดให้เขาเติบโตขึ้นมาด้วยความอบอุ่นครับคิดแค่นั้นครับความฝันของผมในเรื่องดนตรีนะครับผมฝันไว้ซ้ำใดครับตอนเนี้ยผมกับบ่ได้ฝันไว้เลยครับก็คือให้เดินไปก่อนครับเพราะว่าอหยังที่เฮาอยากรู้เฮาก็ต้องย่างไปก่อนครับถ้าในเรื่องดนตรีเรื่องสายเพลงผมไปบ่ฮอดไสผมก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่าครับส่วนมากแล้วที่หลายๆคนคุยกับผมกลัวว่าผมจะลอยครับผมก็ยังมองตัวเองเป็นช่างเดี่ยวอยู่ทุกวันนะครับยังไงผมก็เป็นช่างเดี่ยวครับ